fruity floral mineral คำศัพท์ที่เกี่ยวกับรสชาติและกลิ่นของไวน์เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันใน10 นาทีนี้ครับสวัสดีครับผมโน้ตจาก Swirl Wine Bar สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์คำศัพท์แรกนะครับที่ผมมักจะได้ยินบ่อยๆก็คือคำว่า fruity นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า fruity เนี่ยเป็นคำอธิบายไวน์ที่มีกลิ่นและรสชาตินะครับของผลไม้เป็นคอมโพเนนต์หลักเลยมันจะมีผลไม้หลากหลายรูปแบบมากโดยเฉพาะสมมุติว่าถ้าเป็นไวน์ขาวนะครับจากเขตเย็นหน่อยนะครับก็จะมีพวกแอปเปิลพวกลานมานะครับแล้วก็ถ้าเป็นไวน์จากเขตที่ร้อนขึ้นมานะครับก็จะมีผลไม้จำพวกมะม่วงบ้างสับปะรดบ้างนะครับพีชบ้างเป็นต้นนะครับหรือว่าจะเป็นไวน์แดงเนี่ยก็อาจจะเป็นไวน์ที่ถ้าพูดถึงไวน์ฟรุตตี้ก็อาจจะเป็นไวน์ที่มีกลิ่นของพวกเบอร์รี่นะครับสตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่หรือพวกบลูเบอร์รี่เป็นหลักเป็นต้นนะครับโดยที่กลิ่นอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นตัวรองลงไปคำที่2นะครับก็คือคล้ายๆกับฟรุตตี้ก็คือเป็นคำว่า floral นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นไวน์ที่มีกลิ่นของดอกไม้เป็นหลักดอกไม้นี่ก็มีหลายแบบเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกลิ่นดอกมะลินะครับสำหรับคนไทยนะครับหรือว่าจะเป็นกลิ่นพวกไวโอเลตนะครับกลิ่นลาเวนเดอร์นะครับพวกนี้ก็ได้กลิ่นบ่อยมากในไวน์ประเภทพวกบูชูเล่เป็นต้นหรือว่าบางทีชีราสจากนอร์ทเทิร์นโรนนะครับก็จะมีกลิ่นพวกนี้เหมือนกันหรือว่าจะเป็นกลิ่นของดอกกุหลาบนะครับซึ่งจะเป็นกลิ่นหลักขององุ่นประเภทวิโอเน่นะครับหรือว่าองุ่นพวกเกวอสทรามิเนอร์เป็นต้นนะครับคำที่3นะครับก็คือคำว่ามิเนอรัลนะครับซึ่งตรงนี้เป็นคำที่คอไวน์มือใหม่มักจะสับสนแล้วก็งงกันว่ามันคืออะไรนะครับจริงๆมิเนอรัลเนี่ยแปลเป็นไทยก็คือแปลว่าแร่ธาตุนะครับซึ่งคอมโพเนนต์หรือว่าส่วนประกอบของแร่ธาตุก็คือจะมีทั้งกลิ่นทั้งรสนะครับเรานึกง่ายๆก็คือถ้ามันเป็นน้ำเนี่ยเรานึกถึงน้ำเปล่านะครับกับน้ำแร่นะครับน้ำแร่เนี่ยมันจะมีรสชาติของหินรสชาติของความเป็นแร่ธาตุอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ถ้ามันมีมาเยอะๆมากๆเนี่ยมันก็จะมีความเค็มตามมาด้วยนะครับส่วนเรื่องของกลิ่นเนี่ยผมมักจะเปรียบเทียบกับเวลาสำหรับคนไทยนะมันเข้าใจง่ายก็คือเวลาเราไปเที่ยวน้ำตกนะครับกลิ่นที่ลอยมาอันนั้นก็คือกลิ่นที่ผมเข้าใจว่ามันเป็นกลิ่นของมิเนอรัลก็คือเป็นกลิ่นของหินนั่นเองซึ่งจริงๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะเข้าใจว่ามิเนอรัลคืออะไรนะครับผมแนะนำให้ไปลองดื่มไวน์ที่ทำจากองุ่นริสลิงดูตรงนี้เป็นคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนแล้วก็เป็นคาแรคเตอร์หลักขององุ่นพันนี้เลยคำที่4นะครับคำว่า earthy นะครับ earthy ก็คือเป็นกลิ่นดินนะครับซึ่งจะเป็นคำที่ใช้อธิบายแบบมักจะใช้อธิบายไวน์นะครับทำจากองุ่นพิโนนัวโดยเฉพาะไวน์จากเบอร์กันดีนะครับก็จะมีความ earthy สูงมากนะครับหรือว่าจะเป็นซีราจาก Northern Rhone นะครับอันนี้ก็จะเป็นไวน์ที่ค่อนข้างมีความ earthy หรือว่าอีกพันหนึ่งก็คือเป็นไวน์ที่ทำจากองุ่นเนปปิโอโลนะครับอย่างพวกบาโรโรเป็นต้นไวน์มันจะเป็นกลิ่นของดินกลิ่นของเขาเรียกว่าออกใบไม้แห้งออกเผ็ดๆนิดนึงนะครับตรงนี้ก็คือเป็นคำอธิบายที่เรียกว่า earthy นะครับคำที่5นะครับ oaky อันนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ oaky เนี่ยมันเกิดจากไวน์ที่ถูกบ่มนะครับในถังโอ๊กนะครับซึ่งกลิ่นนะครับมันก็จะมีเป็นต้นว่าพวกที่กลิ่นสโมกหน่อยนะครับกลิ่นควันนะครับกลิ่นไม้นะครับหรือว่ากลิ่นของวานิลานะครับเป็นต้นตรงนี้ก็คือเป็นกลิ่นที่มันเกิดจากการที่ไวน์ถูกหมักในถังโอ๊ก6นะครับก็คือคำว่า dry คือตรงข้ามกับหวานเพราะฉะนั้นไวน์ dry ก็คือไวน์ที่ไม่หวานส่วนไวน์ที่ไม่ dry ก็คือไวน์ที่มีรสชาติออกหวานนั่นเองคำต่อไปนะครับก็คือคำว่า acidity หรือว่าความเปรี้ยวหรือความสดชื่นในไวน์นั่นเองนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่สัมพันธ์มากๆกับความหวานหรือความ dry ของไวน์นะครับเพราะว่าไวน์ที่มีแอซิดสูงเนี่ยมันจะไปบาลานซ์กับน้ำตาลที่มีอยู่ในไวน์ทำให้เรารับรู้รสชาติน้ำตาลได้น้อยลงเรียกง่ายๆหรือพูดง่ายๆก็คือไวน์ที่มีแอซิดสูงเนี่ยจะเป็นไวน์ที่ dry กว่าเมื่อมีน้ำตาลเท่ากันมันจะมีพันธุ์อย่างริสลิงนะครับหรือว่าเชนินบลองนะครับที่เป็นไวน์ที่โดยธรรมชาติเนี่ยแอซิดในองุ่นเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับหรือถ้าเป็นไวน์แดงก็จะเป็นไวน์จำพวกพิโนนัวนะครับหรือว่าซังโจเวเซ่พวกนี้ก็คือจะเป็นไวน์ที่แอซิดค่อนข้างสูงต่อไปนะครับก็คือเรื่องของบอดี้ทุกคนนะครับคงเคยได้ยินนะครับไวน์ฟูลบอดี้บ้างมีเดียมบอดี้บ้างแล้วก็ไลท์บอดี้บ้างครับตรงนี้เนี่ยผมเปรียบเทียบง่ายๆเลยก็คือนึกถึงเวลาเรากินนมนะครับกับกินน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าก็คือเป็นไวน์ที่ไลท์บอดี้นะครับนมก็คือเป็นไวน์ที่ full body ถ้าเอานมผสมกับน้ำเปล่าก็คือเป็นไวน์ที่ medium body คำศัพท์คำที่9นะครับเป็นคำที่เรียกว่าถ้าใครที่เริ่มดื่มไวน์เนี่ยน่าจะเคยได้ยินแน่นอนนะครับคือคำว่า tannin
นนินนะครับมันเป็นสารที่อยู่ในเปลือกองุ่นนะครับแล้วก็เมล็ดนะครับแล้วก็ก้านของพวงองุ่นนะครับตรงนี้ก็คือมันเป็นตัวที่ทำให้ไวน์เนี่ยมันมีความฝาดโดยเฉพาะในไวน์แดงคล้ายๆกับเวลาเราดื่มชาเข้าไปนะครับก็คือมันจะเป็นความฝาดที่ติดอยู่ในปากเรานะครับตรงนี้ก็คือมันจะขึ้นอยู่กับพันธุ์องุ่นแต่ละพันธุ์ว่าบางพันธุ์เนี่ยมันอาจจะเป็นพันธุ์ที่เปลือกหนาเพราะฉะนั้นแทนนินมันก็จะเยอะกว่าพันธุ์ที่เปลือกบางกว่าเป็นต้นนะครับซึ่งแทนนินจริงๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากโดยเฉพาะสำหรับไวน์แดงเพราะมันเป็นตัวเขาเรียกว่าสารแอนตี้ออกซิแดนต์นะครับทำให้ไวน์เนี่ยมันสามารถเอจจิ้งหรือเก็บได้ยาวนานและที่สำคัญก็คือมันเป็นตัวที่ช่วยทำให้ไวน์สามารถแพร่กับอาหารได้ดีเพราะแทนนินเนี่ยมันจะไปจับกับไขมันที่อยู่ในอาหารทำให้เวลาเราดื่มไวน์ตามหลังจากที่เราทานอาหารแล้วเนี่ยมันจะหายเลี่ยนลงคำที่10กับ11นะครับก็คือคำว่าอโรมากับบูเก้อโรมาเนี่ยแปลตามตัวก็คือกลิ่นนะครับแล้วก็ถ้าในทางไวน์แล้วนะครับเขาจะใช้อธิบายกลิ่นที่เป็นลักษณะเฉพาะขององุ่นแต่ละพันธุ์พวกวิโอเน่อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีกลิ่นของดอกกุหลาบมานะครับหรือว่าซยองบลองเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นเขียวๆออกมานะครับหรือว่าคาร์เบเนตฟรองเป็นต้นส่วนบูเก้เนี่ยจะต่างกับอโรมาก็คือบูเก้มันเป็นกลิ่นที่เกิดจากการทำไวน์และเป็นกลิ่นที่เกิดจากการที่เราหมักไวน์แล้วก็เก็บไวน์ให้มันมีเอจจิ้งขึ้นมาซึ่งตรงนี้มันจะเป็นกลิ่นอะไรบ้างยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเป็นกลิ่นที่เกิดจากโอ๊กนะครับกลิ่นพวกวานิลากลิ่นพวกสโมกกี้เป็นต้นหรือว่ากลิ่นที่เกิดจากยีสต์นะครับที่มักจะเจอในแชมเปญเวลาที่แชมเปญถูกบ่มกับลีนานๆเป็นต้นต่อไปนะครับคำว่า finish นะครับหรือว่า after taste หรือว่าตอนจบของไวน์นะครับอันนี้ก็คือเป็นคำอธิบายเวลาที่เราเทสไวน์เสร็จแล้วเรากลืนลงคอไปแล้วรสชาติกับกลิ่นเนี่ยมันยังค้างอยู่ในคอเรานานแค่ไหนหรือว่ามีกลิ่นหรือรสชาติอะไรที่ค้างอยู่ในนั้นต่อบ้างนะครับก็คือส่วนใหญ่ไวน์คริติกหรือว่าซอมเมลีเยหลายๆคนก็จะบอกว่าไวน์ที่ฟินิชยาวหรือจบยาวเนี่ยก็คือจะเป็นไวน์ที่คุณภาพดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือไปจากระยะเวลาหรือจบยาวไม่ยาวเนี่ยมันก็คือขึ้นอยู่กับคุณภาพของตอนจบด้วยซึ่งตอนจบนะครับหรือตอนฟินิชเนี่ยครับเป็นอะไรที่สำคัญมากๆกับการเทสไวน์นะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ผมนะครับเวลาที่ผมได้เทสไวน์ดีๆนะครับก็คือบางตัวเนี่ยจบนานเป็นหลาย10นาทีเลยก็มีนะครับแล้วก็รสชาติเนี่ยมันกรุ่นมันค้างมันหอมมันอร่อยอยู่ในปากยาวนานมากๆนะครับตรงนี้เป็นอะไรที่แบบคือถ้าใครได้เจอนะครับก็จะประทับใจแล้วก็หลงไหลในไวน์แน่นอนคำที่13นะครับก็คือคำว่า balance ของไวน์นะครับ balance เนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆนะครับก็คือการที่ component หรือรสชาติหรือกลิ่นทุกๆอย่างของไวน์เนี่ยมันไม่มีอะไรแหลมไม่มีอะไรยื่นออกไปคือทุกอย่างมันลงตัวพอดีเข้ากันหมดนะครับเป็นต้นถ้าเทียบกับอาหารไทยผมเทียบง่ายๆก็คือมันจะเป็นรสชาติที่กลมกล่อมรสชาติที่ละมุนเขาเรียกว่าลงตัวทุกอย่างพอดีไปหมดเป็นอีกหนึ่ง criteria หรือคุณสมบัติที่มืออาชีพนะครับโดยเฉพาะซอมเมลีเยหรือไวน์เมเกอร์เนี่ยมองหาก็คือจะต้องเป็นไวน์ที่บาลานซ์ดีทุกอย่างความเปรี้ยวความหวานความ dry body texture รสชาติกลิ่นทุกอย่างมันลงตัวไปหมดและตรงนี้เป็นอะไรที่ทำยากมากๆต่างกับการที่เราจะทำไวน์ที่ full body จัดๆ fruity จัดๆหรือว่า oaky จัดๆนะครับเพราะว่าอันนี้คือเราต้องคำนึงถึงหลายส่วนประกอบมากๆคำต่อไปนะครับก็คือคำว่า cork หรือว่า wine cork นะครับตรงนี้เป็นคำอธิบายอาการที่ไวน์มันเสียที่เราเจอบ่อยกันมากที่สุด wine cork เนี่ยจริงๆแล้วคือมันไม่ได้เกิดจากไวน์ที่มันเสียนะครับแต่มันเกิดจากสารที่มันปนเปื้อนอยู่ในจุกคอร์กนะครับที่ชื่อว่า TCA นะครับตรงนี้ก็คือเวลาไวน์มันเกิดอาการคอร์กนะครับไวน์เนี่ยมันจะมีกลิ่นนะครับที่ชัดเจนมากๆถ้าใครเคยได้กลิ่นสักครั้งหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นกลิ่นของกล่องกระดาษเก่าเปียกๆนะครับกลิ่นตุๆหรือว่ากลิ่นของถุงเท้าแบบที่เพิ่งใส่ไปเตะบอลกลับมาอะไรเงี้ยคือได้กลิ่นครั้งหนึ่งปุ๊บรู้เลยว่าเฮ้ยไวน์ไม่ดีแน่นอนเสียแน่นอนแล้วนอกจากกลิ่นนะครับก็คืออาการที่ไวน์คอร์กเนี่ยที่เราคอนเฟิร์มได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราดื่มไวน์เข้าไปนะครับรสชาติเนี่ยมันจะแบนๆคือผลไม้จะไม่มีและรสก็จะจืดนะครับตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะอาการของไวน์ที่เรียกว่าคอร์กคำสุดท้ายนะครับในคลิปนี้ก็คือคำว่า oxidize นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งคำนะครับที่ใช้อธิบายว่าไวน์มันเสีย
นะครับเป็นอาการที่ไวน์เนี่ยมันโดนออกซิเจนเยอะเกินไปแล้วก็เร็วจนเกินไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยในกระบวนการทำไวน์เนี่ยไวน์เมกเกอร์เขาจะมีวิธีการป้องกันนะครับไม่ให้ออกซิเจนเนี่ยมันสัมผัสกับน้ำไวน์ได้มากจนเกินกว่าที่เขาต้องการนะครับเพราะว่าการที่ไวน์สัมผัสกับออกซิเจนมากเนี่ยมันจะทำให้ไวน์มันถูกออกซิไดซ์นะครับแล้วก็อาการที่เกิดขึ้นก็คือไวน์มันจะมีกลิ่นที่ออกไปทางเขาเรียกว่าอะไรน้ำส้มสายชูนะครับหรือว่าถ้าเยอะจัดๆเนี่ยถ้าใครเคยกินเหล้าเชอร์รี่เนี่ยก็คือจะเป็นกลิ่นประมาณนั้นเลยก็คือเป็นกลิ่นที่ออกซิไดซ์จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างเตะจมูกแล้วก็คือที่สำคัญนะครับไวน์เนี่ยรสชาติมันจะออกแอซิดมากกว่าปกติออกเปรี้ยวมากกว่าปกตินะครับเป็นไวน์ที่เป็นอาการที่จริงๆคือมันควรจะค่อยๆเกิดในปริมาณที่ในเรทที่กำลังดีไม่ใช่เร็วจนเกินไปสำหรับอาการไวน์เสียนะครับอย่างคอกหรือออกซิไดซ์มีคนถามมาเยอะมากนะครับยังไงเดี๋ยวเราจะทำคลิปอธิบายเรื่องนี้ให้ถึงพริกถึงขิงแน่นอนก็ครบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคำศัพท์ไวน์ที่เกี่ยวกับรสชาติและกลิ่นนะครับที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้นะครับก็หวังว่าไปงานไวน์เทสติ้งหรือไปดื่มไวน์กับเพื่อนครั้งหน้านะครับเราก็จะมีศัพท์ใหม่ๆนะครับไปใช้อธิบายไวน์คุยกับเพื่อนๆได้และก็สำหรับใครนะครับที่ยังมีคำศัพท์วายที่ยังอยากรู้นะครับแล้วก็ยังไม่เข้าใจอยู่นะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทยอยเข้าไปตอบกันนะครับให้ครบทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ